สวัสดีครับวันนี้มีไอเทมลับมานำเสนอนะครับไอเทมลับอะไรอะของแต่งรถอีกแล้วเหรอก็ไม่ได้แต่งอันนี้เป็นกล่องที่สามารถล้างได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาเปิดกล่องกันครับข้างในของตัวกล่องนี้ก็จะมีตัวสติกเกอร์แล้วก็ตัวสินค้านะครับตัวยางนี่จะเหมือนจะเป็นซิลิโคนสีดำ ตัวผ้าดูโปร่งใส น่าจะระบายอากาศได้ดี อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีตามนี้ครับย่างอันนี้ก่อนมาตรงนี้ ดึงขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นตัวนี้นะครับไขควงแบนเปิดอย่างเครื่องนี่กล่อง4,000 โลนะครับน่าจะเต็มแล้วมั้งเนี่ยช้ำๆ
มีฝุ่นเข้าเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่คงเดิมศูนย์นะครับขณะนี้ ถ้าเข้าไปที่ลูกสูบเรียบร้อยเหมือนกระดาษทรายมาดูความโฟล์อากาศอันนี้แบบโปร่งแสงเลยนะครับอันนี้ทึบแสงเลยเปรียบเทียบความหนาความอะไรก็ของแต่งจะเล็กกว่านะครับ ความหนาของผ้าก็เล็กกว่าเช่นกันเดี๋ยวมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนเปลี่ยนกรองอากาศทำความสะอาดรอบหน้า อันนี้เป็นสเปรย์เคลือบกรองอากาศนะครับ อันนี้ผมใช้ตั้งแต่ตัวเวฟ125แล้วมาลองใช้กับตัวลาเมต้าดูซิเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าตอนใช้ที่กับเวฟเนี่ยใช้โอเคเลย แรงบิดมา ก็เวลาใช้ก็ฉีดไปบางๆนะครับ แค่นี้พอ อันนี้ก็เช็ดทำความสะอาดนะครับฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวไปที่ศูนย์เขาไม่เช็ดให้อย่างนี้นะเขาก็ประกอบกลับไปเลย ดูจากร่องรอยที่ใช้งานมาก็มีแบบฝุ่นเล็ดลอดเข้าไปเหมือนกันครับดูสิว่าของเฮอริเคนจะโอเคไหมก็ดูลายตัวโลโก้ออกนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปให้ตามร่องอันนี้ผมล้างไปแล้วใส่บิ้งใส่ที่เดิมดูจากด้านข้างนะครับพวกอะไรพวกนี้ต้องแนบสนิทให้มันเข้าล็อกของมันแล้วเราก็ขันให้แน่นจากที่แกะกรองมาจากในคลิปฝุ่นเยอะมากในระยะทาง 4,000 กิโลโดยรถผมเนี่ยเดินทางอยู่ในเขตที่มันก่อสร้างฝุ่นเยอะมันก็เลยแบบเต็มเร็วและยังมีฝุ่นที่เล็ดลอดเข้าไปอยู่ในกรองข้างในปกติมันต้องแบบไม่มีฝุ่นถ้าฝุ่นเข้าไปเยอะๆมันจะส่งผลเสียต่อพวกแหวนลูกสูบอะไรเงี้ยทำให้สึกเร็วทำให้เกิดการกินน้ำมันเครื่องหายเลยมาลองกรองแต่งว่าถ้าเราสามารถทำความสะอาดบ่อยๆลดต้นทุนในการเปลี่ยนกรองในส่วนนี้ไปได้ด้วยก็น่าจะดีโดยผมคำนวณจากตัวกรองกระดาษที่ของทางศูนย์ตก280 บาทส่วนกรองผ้าของเฮอริเคนอยู่1,400เท่ากับว่าถ้าเราเปลี่ยน5 ครั้งขึ้นไปเนี่ยกรองผ้าจะต้นทุนจะต่ำกว่าโดยการใช้งานของกรองผ้าเนี่ยจะใช้ได้ถึง 100,000 กิโลเท่ากับว่าถ้าเราใช้งานปกติพื้นที่ที่เราเดินทางไปไม่ค่อยมีฝุ่นกรองจะเปลี่ยนทุกๆ 8,000 โล
เท่ากับว่า5 ครั้งเนี่ยเท่ากับ 40,000 โล ถ้าเกินจากนั้นก็กองผ้าจะกำไรถ้าเราซื้อเป็นของ Hurricane และข้อดีของกองผ้าก็จะเป็นพวกการโฟลว์อากาศที่ดีกว่าทำให้อัตราเร่งดีกว่าการกินน้ำมันดีกว่าอันนี้เดี๋ยวผมขอไปลองใช้ดูก่อนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมารีวิวอีกทีหนึ่งว่าตามที่เขาเคลมไหมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าท่านใดชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าดีที่สุดก็คือกด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ